ประกอบเครื่องโน้ตบุ๊ก Samsung รุ่น 300Eก็เสร็จแล้วนะครับการประกอบเครื่องSamsungนะครับก็สำหรับเครื่องนี้นะครับก็มาซ่อมด้วยอาการที่ว่าเปิดไม่ติดมานะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยไปตกมาด้วยตกมาแล้วเปิดไม่ติดแล้วก็จอแตกด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ช่างเบสมาประกอบเครื่องให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนจอต่อนะครับก็ตอนนี้ก็ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนจากไปนะครับจะขอฝากร้านสมัยทีนะครับร้านสมัยทีจะมีอยู่3สาขานะครับสาขาแรกจะไปอยู่ที่เมกาบางนาครับสาขา2จะอยู่ที่เทอร์มินอล21และสาขา3อยู่ที่ยูเนียนมอลล์ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ